저그럼 안녕하세요. 반갑습니다. 인디티 포카 피롱입니다. 태국에는 제가 처음 방문하는 기회입니다. ข้าพเจ้าจะมาเยี่ยมครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ 제가 약 35년 전에 그 일본 고베에 갔었던 적이 있었습니다. ข้าพเจ้าจะ35 ปีก่อนจะไปเยี่ยมไปญี่ปุ่นครับเมืองโคเบะครับ 그곳에서 일본에 계시는 성도님들과 함께 하나님께 예배드리고 또 찬송을 드렸던 이러한 적이 있었습니다. ก็เคยนมัสการที่นั่นและสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันที่นั่นครับ 동일하게 이곳 태국과 또 라오스 성도들과 함께 참 교제할 수 있다는 것에 대해서 너무나 감사가 되었습니다. แต่ข้าพเจ้าจะขอบคุณมากมายนะครับสำหรับเป็นบารให้กับพี่น้องด้วยนะครับ 이 시간 하나님께 감사하자는 주제로 교제를 하겠습니다. ก็หัวข้อใหญ่นะครับให้เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับ 말씀 10편 100편 1절에서 5절까지를 보시겠습니다. ก็ให้เราบทตูสดุดีนะครับบทที่100นะครับบทที่100ข้อที่1ถึง5นะครับสดุดีบทที่100นะครับแล้วก็ข้อที่1ถึง5นะครับสดุดีบทที่100นะครับต่อข้อที่1ถึง5คนสายนี่เขาช่วยอันดังๆได้ไหมครับเสียงเบาหรือว่ามาช่วยสดุดีบทที่101ถึง5นะครับทางด้านนะครับทางด้านนะครับ ชาวโลกทั้งสิ้นเลยจงเปล่งเสียงชื่นบานถวายแด่พระเจ้าจงปฏิบัติพระเจ้าด้วยความยินดีจงเข้ามาเฝ้าพระองค์ด้วยการร้องเพลงจงรู้เถิดว่าพระเยโฮวาทรงเป็นพระเจ้าคือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลายและเราก็เป็นของพระองค์เราเป็นประชากรของพระองค์เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการโมทนาและเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญจงถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์เพราะพระเจ้าประเสริฐความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจและความสัตย์สุจริตของพระองค์ดำรงอยู่ชั่วชาติพันธุ์ ขอบคุณครับ 이 땅에 사는 모든 사람들이 하나님을 찬송하는 것이 마땅한 일입니다. คือว่าคนที่อยู่ในโลกนี้การดำเนินชีวิตที่อยู่ในโลกนี้นะครับควรนมัสการสรรเสริญพระเจ้านะครับ 왜냐하면 하나님은 창조주이시기 때문입니다. เพราะว่าอะไรนะครับพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างของเรานะครับ 창조주 하나님께 즐거운 찬송을 부르며 기쁨으로 하나님을 숨기며 노래하며 แม้เราจะนมัสการพระเจ้าและความชื่นบานกับพระเจ้านะครับ 하나님 앞에 나가는 것이 극히 정상입니다. คือควรชีวิตของเราควรจะต่อแสดงหาพระเจ้านี่เป็นที่ถูกต้องนะครับ 슬프게도 많은 사람들은 그렇게 하지 않습니다. แต่แม้เรานั้นนะครับบางคนที่ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ 우리 수근자는 그 마음에 이르기를 하나님은 없다라고 합니다. ก็พระคัมภีร์บอกว่าคนโง่เขลาในใจของตนว่าไม่มีพระเจ้านะครับ 3절을 보시면 그는 우리를 지으신 이시요 우리는 그의 것이니 그의 백성이요 그의 기르시는 양이로다라고 ก็ 알려주셨습니다. ที่นี่บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างของเรานะครับแล้วก็เราก็เป็นของพระเจ้านะครับแล้วเราชนชั้นของพระองค์และเราเป็นหุนเกศของพระองค์นะครับ
인생은 스스로 어디서 와서 어디로 가는지 알지 못합니다. ชีวิตของมนุษย์นั้นนะครับจะให้มาไปไหนที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ 알 수 있는 능력도 없고 지혜도 없습니다. แท้จริงคือเราไม่มีความสามารถและไม่มีปัญญาด้วยนะครับ 그래서 하나님께서 알려주셨는데 이것을 부정하고 자기 마음대로 살아가려고 하는 미련한 자라는 것을 보게 됩니다. เลยพระเจ้าจะให้ใครเราทราบนะครับแต่เรายังไม่ชอบอะไรเท่าไหร่นะครับ 그런 자들 중에 여기 계신 성도님들은 하나님 나의 주인임을 알았습니다. แท้จริงคือพี่น้องที่นี่นะครับเราจะเข้าใจว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ 이제 하나님의 백성이 되어서 하나님을 찬송하고 또 말씀의 길을 기울이는 복된 백성이 되었습니다. เราเป็นชนชาติของพระองค์และมีหน้าที่ของเรานมัสการพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์และเราฟังสุรเสียงของพระองค์ 백편 4절을 보시면 감사함으로 그의 문에 들어가며 찬송함으로 그의 궁중에 들어가서 그에게 감사하며 그의 이름을 송축할지어다. คือชีวิตของเราขอบคุณพระเจ้าและเข้าไปประตูของที่นั้นและสรรเสริญและขอพระคุณในวิหารของพระองค์และสรรเสริญแด่พระเจ้านะครับ 하나님의 백성이 하나님께 나갈 때 찬송 그리고 그의 이름을 높이는 것은 당연하며 마땅히 해야 합니다. เมื่อชนชาติของพระองค์แสดงหาพระองค์ก็ต้องขอพระคุณนะครับและสรรเสริญพระเจ้าและยกย่องพระนามของพระองค์นี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ 인생이 하루하루 또 한순간 한순간 살아가는 것 자체가 하나님의 은혜입니다. สิ่งที่เกิดขึ้นจากชีวิตของเราทุกอย่างเป็นของพระคุณของพระองค์นะครับ 창조주 하나님을 부정하는 사람들은 별 어려움 없이 살아갑니다. แม้คนที่ต่อต้านพระองค์สร้างนะครับแต่ชีวิตของเขานั้นยังใช้ได้นะครับ 이것이 자기들이 잘해서 살아가는 것처럼 생각하고 살아가는 것이 사람들의 모습입니다. คือว่าสิ่งที่เรื่องนั้นก็ขึ้นอยู่กับเขานะครับเขาว่าอันนี้เป็นรายได้นะครับ 그러나 어떤 어려움이 닥치면 그때는 왜 나에게 이러한 어려움이 있는 거야? เขาเรื่องปกติเป็นคิดอย่างนั้นนะครับแต่ความทุกข์เข้ามาชีวิตของเขานั้นก็ทำไมเราเกิดขึ้นจากเรื่องนี้ 왜 나만 불행하냐? น้องนะครับจบยังเงียบเลยนะครับ อันนี้ขออนุญาตจะน้องจะไม่อยากพูดนะครับ 신을 원망하고 낙심에 빠지는 것을 봅니다. คือว่าเขาจะนักใจเรื่องนี้นะครับแล้วก็ชีวิตของเขาก็เป็นอย่างนั้นครับ 자신의 힘으로 사람의 힘으로 할 수 없다는 것을 알 때 깨달을 때 절망합니다. เมื่อเขาจะไม่มีความสามารถที่สามารถข้ามไปเรื่องนี้ได้ก็อาจจะหนักใจต่อนะครับ 하지만 하나님의 백성은 평안할 때도 또 비록 어려운 환경에 처했을 때라도 แม้คนชนชาติของพระองค์นั้นนะครับแม้ว่าความทุกข์หรือแม้ว่าสั่งหกก็ตามนะครับ 하나님을 인정하고 하나님 앞에 나아가야 합니다. เราโยมพระเจ้าเป็นพระเจ้านะครับพระเจ้าและแสดงหาพระองค์ต่อไปนะครับ 긍휼하심을 받고 때를 따라 걷는 은혜를 얻기 위하여 담대히 은혜의 보좌 앞에 나아가야 합니다. เรามีรับจากความเมตตาของพระองค์และพระคุณของพระองค์เข้ามาในชีวิตของเราและแสดงหาพระวรังของพระองค์นะครับ 우리의 삶에 보통 어려움이 없었으면 좋겠다고 생각합니다. มนุษย์ส่วนมากคิดว่าชีวิตของเรานั้นไม่มีความทุกข์ก็ดีนะครับ 고난을 이기기는 쉽지 않기 때문에 เรา 그렇습니다. ชนะกับความทุกข์ก็ยากนะครับ 하지만 고난 없는 삶이 어디에 있습니까? แต่ชีวิตของเราเป็นของเรานั้นจากความทุกข์ก็ต้องจำเป็นนะครับ 모두 각각 다르지만 크고 작은 고난을 당하며 살아갑니다. แต่ละคนจะอาจจะความทุกข์เท่าไรที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่เราต้องจำเป็นนะครับ 그 고난을 받아들이는 자세에 따라서
결과는 다르게 나타납니다. แท้จริงคือสิ่งที่ให้เราเป็นความทุกข์นะครับไม่ว่าเรารักถึงแค่ไหนเราจะต่อสู้ได้ที่แต่ละอย่างด้วยนะครับ 성경은 고난이 유익이라고 말씀합니다. พระคัมภีร์กล่าวว่านะครับความทุกข์นั้นมีประโยชน์กับชีวิตของเรานะครับ 왜 고난이 유익합니까? ทำไมครับ 시편 119편 67절을 보시겠습니다. ให้เราบทดูสดุดีบทที่19นะครับสดุดีบทที่19 67นะครับบทที่67ขอช่วยอ่านดังๆหนึ่งคนหน่อยนะครับ119-67นะครับเชิญครับ ก่อนที่ข้าพระองค์ทุกข์ยากข้าพระองค์หลงเจิดแต่บัดนี้ข้าพระองค์ปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์ครับ 그들의 삶에 있어서 고난이 없으면 하나님과 적당한 거리를 두고 삽니다. ถ้าชีวิตของคนนั้นนะครับไม่มีความทุกข์นั้นเขาจะห่างไกลจากพระเจ้านะครับ 네, 그런 자들의 삶은 육신의 즐거움을 추구하며 살아가던 자입니다. เขานั้นเป็นตามที่ชีวิตของเขาตามเนื้อนามนะครับ 그렇지만 고난을 통해서 주의 말씀 앞에 나오고 แต่มีคนที่โดยทางพันความทุกข์นั้นจะแสดงหาพระองค์ได้นะครับ 주의 은혜를 깨닫고 감사하며 เขาก็เข้าใจพระคุณของพระองค์และขอบคุณด้วยนะครับ 기뻐하며 ก็เชิญบานนะครับ 찬송하며 살아간다면 고난이 축복이 됩니다. ก็การสรรเสริญพระเจ้าความทุกข์อย่างนั้นก็ใกล้เป็นพระพรนะครับ 시편 119편 71절도 보시겠습니다. ก็ให้เรา119 71ด้วยนะครับ71นะครับดีแล้วที่ข้าพระองค์ทุกอย่างเพื่อข้าพระองค์จะเรียนรู้กฎเกณฑ์ของพระเจ้า 고난이 사람을 낮추고 겸손하게 해줍니다. ความทุกข์ยากลำบากทำให้มนุษย์ถ่อมตัวลงนะครับ 하나님은 성도들에게 평안 주시기를 기뻐하십니다. พระเจ้าทรงพอพระทัยที่ประทานสันติสุขแก่บรรดาผู้เชื่อของพระองค์นะครับ 그 평안 가운데 우리가 감사할 줄 알고 기뻐하며 찬송하는 자로 영광 받으십니다. และทำกลางสันติสุขนั้นพระเจ้าทรงได้รับพระเกียรติผ่านชีวิตของผู้ที่รู้จักขอบพระคุณมีความชื่นชมยินดีและสรรเสริญพระองค์นะครับ 하지만 그 평안이 그를 교만하게 만들고 미련하게 만들 때 고난이 주어집니다. แต่เมื่อสันติสุขนั้นทำให้เขาใกล้เป็นคนยิ่งยงนะครับ 모든 고난이 그렇다는 것은 아닙니다. ก็ความทุกข์อย่างนั้นก็เป็นไม่ได้เป็นตามนั้นก็ไม่ใช่นะครับ 선을 행함으로 고난이 오기도 합니다. บางครั้งที่เราทำน้ำพระทัยของพระองค์ก็อาจจะเข้ามาความทุกข์ก็มีนะครับ 그의 삶을 주님께서 더욱 사용하시기 위하여 고난을 허락하십니다. พระเจ้าจะต้องการใช้คนนี้เป็นชีวิตที่ใช้คนนี้นะครับเหตุฉะนั้นเขาต้องผ่านทางความทนทุกข์และเขาจะโตขึ้นด้วยนะครับ 요셉의 경우를 보면 하나님께서 그를 더욱 사용하시기 위하여 고난을 허락하셨습니다. ก็ชีวิตของโยเซฟนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับพระเจ้าอยากจะต้องการใช้ชีวิตของเขาและอนุญาตให้ความทุกข์ยากลำบากของโยเซฟนะครับ 그 고난을 잘 이김으로 총리로 세우셨습니다. เขาจะผ่านไปเรื่องนี้ได้และเขาเป็นนายกไต่ด้วยนะครับ 하나님께서 평안을 주시고 즐거움을 주실 때 감사할 수 있습니다. เมื่อพระเจ้าให้เรามีสันติสุขและชื่นบานนั้นเราขอบคุณพระเจ้านะครับ 찬송할 때 그를 지키시고 돌보시고 그를 통하여 기쁨을 누리십니다. เมื่อเราสรรเสริญแต่พระเจ้าและพระองค์ทรงปกป้องให้เราและให้ชื่นบานด้วยนะครับ
시편 136편 1절에서 5절까지를 또 보시겠습니다. ให้เราเปิดตัวสดุดี136ข้อที่1ถึง5นะครับ136ข้อที่1ถึง5นะครับลุงคนจะช่วยอ่านหน่อยนะครับเชิญครับ จงโมทนาขอบพระคุณข้าเจ้ายาเวห์เพราะพระองค์ทรงคุณความดีความหักของพระองค์ดำรงอยู่สืบไปเป็นนิจ ถึง5นะครับ จงโมทนาขอบพระคุณพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือพระกำลังหลายความหักมันคงของพระองค์ดำรงอยู่สืบไปเป็นนิจจงโมทนาขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า เจ้านายทั้งหลายความหักของพระองค์ดำรงอยู่สืบไปเป็นนิจพระองค์เท่านั้นที่เหตุการณ์อัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ความหักมันคงของพระองค์ดำรงอยู่สืบไปเป็นนิจพระองค์ได้สร้างจักรวาลด้วยพระสติปัญญาความหักมันคงของพระองค์ดำรงอยู่สืบไปเป็นนิจพระองค์ได้สร้างแผ่นดินโลกเหมือนน้ำลึกทั้งหลายความหักมันคงของพระองค์ดำรงอยู่สืบไปเป็นนิจ 감사해야 할 이유가 너무나 많습니다. จริงๆแล้วนะครับเราพระคุณพระเจ้านี่มีมากมายในชีวิตของเรานะครับ 하나님께서 만물을 창조하셨는데 대충 만드시지 않았습니다. พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างทุกอย่างนะครับแต่ต้องให้สมบูรณ์แบบนะครับ 이 땅에 수많은 생물들을 만드셨고 살기에 가장 적합한 조건을 다 충족하도록 พ 하셨습니다. ระองค์ทรงให้ครบถ้วนแล้วนะครับพอเพียงทุกอย่างที่งานใครที่มีสิ่งที่มีชีวิตที่ต่อเนื่องไปนะครับ 나라마다 조금씩 다르긴 해도 아름다운 꽃이 피고 새가 하늘을 나고 คือว่าแม้ว่าแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ต้นไม้ต่อขึ้นนะครับและนกก็จะบินในท้องฟ้านะครับ 물에는 고기들이 놀고 또 덜에는 붉은 식물들이 자라고 อยู่ในน้ำก็มีปลาเล่นที่นั่นนะครับและอยู่ในป่านะครับเป็นพืชก็ขึ้นนะครับ 계절을 통해서 자연의 아름다움을 보여주시는 하나님의 솜씨를 우리 눈으로 보게 해 주셨습니다. ตามฤดูกาลที่มองธรรมชาติที่สวยงามนะครับนี่คือมาจากพระเจ้าทรงสร้างให้เราที่เรามองเห็นได้นะครับ 특별히 이번에 태국에 와서 처음 먹어보는 이런 과일들이 있었습니다. ข้าพเจ้ามาเยี่ยมครั้งนี้นี่เป็นผลไม้ที่กินครั้งแรกมีหลายอย่างนะครับ 그런 과일을 먹으면서 참 하나님의 솜씨는 대단하다 이런 감동이 되었습니다. เมื่อเรากินผลไม้แล้วนะครับก็การพระเจ้าทรงสร้างที่นอกเหนือความคิดของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าด้วย 그 5절에 보시면 지혜로 하늘을 지으신 이에게 감사하라 그 인자심이 영원하미로다. ที่นี่ผมจงขอพระคุณพระองค์ผู้ทรงสร้างภาษาวรรณด้วยความเข้าใจเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจนะครับ 하늘에 셀 수 없는 수많은 별들을 만드셨고 아름다움과 웅장함을 보여주십니다. พระเจ้าจะแต่งตั้งไว้ในท้องฟ้ามีดวงดาวต่างๆมีเยอะแยะเลยและให้สวยงามด้วยนะครับ 계절을 따라서 각각의 별들을 일으키시고 놀라운 질서와 하나님의 능력을 통해서 하나님의 영광을 선포하셨습니다. คือว่าตามที่ตามฤดูกาลและนำให้ดวงดาวต่างๆนะครับและการระเบียบและฤทธิ์ของพระองค์ฤทธิ์ของพระองค์ประกาศให้ที่พระสิริของพระองค์โดยทางดังนี้ด้วยนะครับ 하나님께서 이 땅에 생명이 존재하도록
태양을 지구에서 멀리 두셔서 이 땅에 빛을 비추어 주십니다. พระเจ้าจะแต่งตั้งให้สิ่งที่มีชีวิตจะต่อในโลกนี้ได้ และให้ดวงอาทิตย์แต่งตั้งไว้ที่นั่นแล้วก็ส่องสว่างให้เราด้วยนะครับ 또 이 땅이 춥지 않도록 일정한 온도를 유지하게 แม้ 해주셨습니다. ว่าแผ่นดินที่อุณหภูมิจะพอตามตรงนั้นแล้วก็เราจะอยู่ได้นะครับ 하나님께서 이 땅이 도망가지 않도록 아주 정밀한 중력을 설계하시고 적당한 거리에 두셨습니다. แม้ว่าพระเจ้าแต่งตั้งให้ดวงดาวต่างๆที่ตั้งมาเป็นความผลาญของพระเจ้าและทุ่มมัดแล้วนะครับ 이 지구의 자전과 공전을 통해서 낮과 밤이 있고 계절을 있게 하시는 하나님의 능력에 감사합시다. แล้วก็จะขอพระคุณพระเจ้านะครับสำหรับแม้ว่าเป็นโลกนี้มีหมุนไปนะครับและเที่ยงวันก็มีเที่ยงคืนก็มีนะครับแล้วก็มีตามฤดูกาลด้วยนะครับ 최근에 어떤 기업 사장이 회사를 그만두고 사회 봉사활동에 전념하는 기사를 보았습니다. ข้าพเจ้าจะเคยอ่านหนังสือพิมพ์เกาหลีนะครับมีหัวหน้าบริษัทคนหนึ่งนะครับเขาจะเลิกงานแล้วก็เขาจะรับใช้ชุมชนนะครับ 왜 그렇게 하냐고 기자가 물어보았습니다. ก็มีคนที่ถามเขาว่าทำไมคุณทำเป็นแบบนี้นะครับ 그가 말하기를 회사에서 건강검진을 받아라고 해서 건강검진을 받았는데 백혈병 진단을 받았습니다. เขาก็บริษัทที่เขามีประกันสังคมแล้วก็ต้องตรวจในโรงพยาบาลแต่ตรวจแล้วนะครับเขาก็ติดโรคนะครับโรคมีโรคซูคีเมียนะครับซูคีเมีย 의사가 그의 상태가 매우 심각하다고 이렇게 알려주자 그는 휴가를 냈습니다. ก็โรคคุณหมอจะบอกเขาว่าคุณจะเป็นป่วยหนักนะครับแล้วก็เขาก็ขอเลิกงานนะครับ 그는 잠시 생각을 하는 시간을 가졌고 지나온 삶을 되돌아보게 되었다고 합니다. เมื่อเขาลาแล้วนะครับเขาจะเกิดเรื่องคิดต่างๆที่เรื่องอดีตนะครับแล้วก็จะเป็นยังไงบ้างอะไรต่างๆนะครับ 쉼없이 살아온 60년의 세월 동안 그는 성공하기 위해서 정신없이 일했고 회사를 직원이 1000명이 되게 했습니다. เขาจะมีสำเร็จในภายใน60 ปีนะครับแม้ว่าเขาไม่มีพักผ่อนนะครับแล้วก็เขาจะมองเป็นอยากจะสำเร็จคือใครคำว่า success นะครับเท่านั้นนะครับแล้วก็เมื่อเขาเริ่มต้นแค่คนเดียวนะครับแต่ปัจจุบันนี้พนักงานประจำนี้ประมาณ 1,000 คนแล้วนะครับ 직원도 1000명이 넘고 매출도 1조가 넘는 회사의 사장이 되었는데 และเขานั้นจะมีพนักงานประจำมากกว่า 1,000 คนนะครับแล้วก็ขายได้ที่หลายพันล้านด้วยนะครับ 그러나 이제 남는 것은 질병과 죽음뿐이고 또 앞길이 캄캄하고 허무와 절망만 남았다는 것을 알았습니다. แต่ชีวิตของเขาที่เหลือนั้นจะมีแต่ติดโรคป่วยและใกล้มาถึงความตายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตของเรานักใจและสิ้นหวังด้วยนะครับ 지나온 날들을 생각해 보니 비록 작게나마 남을 도왔던 이러한 일만이 의미가 있었다는 것을 알았습니다. เขาคิดตรวจให้เป็นเรื่องอดีตแล้วว่าไม่มีอะไรเหลือนะครับแต่เขาค่อยมีช่วยรับใช้ในสังคมนั้นเท่านั้นที่เขาจำได้และคิดได้ด้วยนะครับ 이 나머지 일들은 아무 가치가 없다는 사실을 깨닫게 되자 그는 회사의 모든 일을 정리했습니다. ก็เขาจะนอกนั้นก็จริงๆพยายามสำเร็จในธุรกิจก็ไม่มีอะไรเหลือนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายเขาจะก็ลาออกจากทำงานนะครับ 그는 남은 시간이 얼마 일지는 모르지만 이제 남는 시간을 남을 돕는 일에 사용하기로 마음먹었습니다. เพราะฉะนั้นเขาตัดสินใจว่าชีวิตที่เหลือของเขานั้นจนถึงจะตายนะครับเขาจะช่วยผู้อื่นดีกว่าและเขาจะตั้งใจด้วยนะครับ 그래서 그는
이제 남을 돕는 봉사 활동을 하게 되었다는 것입니다. ตั้งแต่เวลานั้นต้นไปนะครับเขาจะเริ่มเป็นช่วยเหลือผู้อื่นนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ที่อาสาไปเรื่อยๆนะครับ 열심히 일할 때는 죽음에 대해서 생각할 이러한 시간이 없었고 죽음은 아직 저 멀리 있다고 생각했습니다. เมื่อเรื่องอดีตที่เขาพยายามต่อสู้งานต่างๆที่บริษัทนะครับก็ไม่มีเวลาคิดอย่างนี้ได้ แต่ความตายก็ยังห่างใกล้จากเขาคิดเป็นอย่างนั้นนะครับ 자신하고는 관계없는 일로 생각했지만 죽음이 코앞에 닥치자 그는 죽음을 생각했습니다. คือว่าเรื่องความตายนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาแต่ว่าเขาใกล้จะมาถึงชีวิตของเขาสุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็อนิจจังเท่านั้นนะครับ 죽음을 생각하니까 남는 것은 허무와 절망뿐이고 또 무섭고 두려운 마음이 그를 덮쳤던 것입니다. ที่เรื่องของเขาเนี่ยเป็นอนิจจังและสีมังและเขามีความกลัวด้วยนะครับ 많은 사람들이 노후는 열심히 준비하는데 죽음 이후를 준비하지 않습니다. ส่วนมากก็เราจะเตรียมเป็นหลังจากเกษียณนะครับแต่หลายคนทั้งหลายไม่เตรียมความหลังความตายนะครับ 죽음 다음에 심판이 있고 또 지옥 볼못이 있었다라는 것을 알았다면 일만 하지 않았을 것입니다. เขาเมื่อเป็นอย่างหนุ่มและสู่งานได้ก็เขาเข้าใจได้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับหลังความตายนั้นพิพากษาและเราเข้าไปในมุมภัยนรกนะครับถ้ารู้ตอนนั้นก็เขาไม่ได้พยายามตรงนั้นนะครับ 우리도 전에는 허물과 죄로 죽었던 자였습니다. แท้จริงคือเมื่อก่อนชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะครับ 하나님의 진노의 대상이었고 사망의 권세 아래 있었던 자였습니다. เราเป็นคนหลับสาปแช่งพระเจ้านะครับและมีอำนาจของความตายเข้ามาในชีวิตนะครับ 지금은 사망의 권세에서 해방되어 แต่วันนี้เราอิสระจากความอิสระจากอำนาจของความตายนะครับ 하나님의 아들로 하나님 나라에 가는 가장 복된 자들이 되었기 때문에 범사에 감사하며 살아야 합니다. ชีวิตของเราจะควรจะขอบคุณทุกเรื่องทุกกรณีนะครับเพราะเราเป็นผู้ครองพระองค์นะครับคือหมายความว่าเราที่เราอวยพรมาจากพระเจ้านะครับ 감사로 제사를 드리는 자가 나를 영화롭게 한다고 하셨습니다. ในสาดุดีบอกว่าพระองค์ตรัสว่าผู้ที่ถวายเครื่องบูชาด้วยกันขอพระคุณผู้นั้นแหละเป็นผู้ถวายเกียรติแก่เรา 감사하며 사는 성도는 참으로 복된 성도입니다. ผู้เชื่อที่ดำเนินชีวิตด้วยความขอบพระคุณคือผู้เชื่อที่ได้รับพระพรอย่างแท้จริงนะครับ 하나님께 감사하라고 계속 말씀하시는 이유는 무엇입니까? จงขอบพระคุณพระเจ้าต้องคืออะไรนะครับ 마땅히 감사해야 할 자들이 감사하지 않기 때문입니다. คือว่าเราควรจะรับอวยพรมาจากพระเจ้าแล้วเราต้องการขอบพระคุณพระเจ้าแต่เราไม่ได้ทำนั้น 이스라엘 백성들도 하나님의 은혜를 잊어버리고 감사하지 않았기 때문에 영적인 소경이 되었습니다. ชาวอิสราเอลก็เขาจะลืมพระคุณของพระองค์นะครับและไม่ได้ทำตามของพระเจ้านะครับสุดท้ายนี้เขาเป็นคนตาบอดในไฟวิญญาณนะครับ 구원자신 하나님의 아들이 오셨지만 그들은 영접하지 않았고 그분을 대적했습니다. แม้เป็นพระเมสสิยาเข้ามาในชีวิตของเขาคือพระบุตรของพระองค์เข้ามาในชีวิตสังคมของเขาแต่เขาไม่ต้อนรับพระองค์ยิ่งกว่านั้นเขาต่อต้านพระองค์ด้วยนะครับ 이제 출애굽기도 레위기 이렇게 민수기를 공고를 하는 가운데서 แม้ข้าพเจ้าเรียนรู้เป็นอพยพและเฉลยธรรมบัญญัตินะครับและก็การตั้งทีนะครับ
그들이 애굽에서 종살이 할 때에는 เขาอยู่ในประเทศอียิปต์เหมือนเป็นทาสนะครับ 너무나 힘들었기 때문에 하나님께 부르짖었습니다. คือเขาจะชีวิตที่เหนื่อยมากแล้วก็เขาก็ทูลขอพระองค์นะครับ 제발 이 노예 생활에서 해방시켜달라고 하나님께 ข 기도했습니다. อพระเจ้าจะช่วยให้เราเลิกจากทาสนะครับ 그래서 하나님이 인도자 모세를 보내주셨습니다. แต่พระเจ้าประทานโมเสสเข้ามาอยู่ในสังคมยิวนะครับ 그들이 홍해를 건넜을 때는 하나님께 감사를 드렸습니다. เขาเข้าไปทะเลแดงนะครับเขาก็พระคุณพระเจ้ามากไปนะครับ 그러나 얼마 가지 않아서 길이 험하다고 하나님을 원망하는 것을 보게 แต่ 되었습니다. เขามาถึงทินทุรกันดารแล้วนะครับเขาบนพระเจ้า 그들이 마실 물이 없다고 부르짖었을 때 하나님께서 물을 주셨습니다. เขาไม่มีกินน้ำนะครับและทูลขอพระองค์ขอนำแต่พระเจ้าประทานให้ 그들이 고기를 먹고 싶다고 하였을 때 เขาอยากกินเนื้อนะครับ 만나뿐 아니라 메추라기를 그들에게 공급해 พระ 주셨습니다. องค์ทรงประทานให้มานาและเนื้อนกด้วยนะครับ 그들은 일하지 않았지만 먹는 것이 부족하지 않았습니다. เขาไม่ได้ทำงานนะครับแต่ว่าการกินนี้พอเพียงชีวิตของเขา 그런데 그들은 또 얼마 지나지 않아서 가는 길이 힘들다고 하나님을 원망하고 모세를 원망했습니다. อีกไม่นานนะครับเขาก็บนพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเดินทางไม่สะดวก 그들이 애굽에서 종살이 할 때를 잊어버리고 เขาก็ลืมเป็นทาสที่อียิปต์นะครับ 하나님께 감사하지 않았기 때문에 เขาไม่พระคุณพระเจ้านะครับ 그들의 마음이 완악해지고 เขาติดเชื้อชา 그들이 하나님을 원망하는 악한 자가 되었습니다. เขาเป็นคนชั่วนะครับแลกปนด้วยนะครับ 그들이 항상 기억해야 할 것은 그들이 노예로 있을 때에 เขาต้องจดจำไว้ที่เมื่อสมัยท่านในอียิปต์นะครับ 하나님께 부르짖을 때 하나님이 그들을 구출해 주셨다는 사실을 잊어서는 안 됩니다. เขาทูลขอพระองค์แล้วพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของเขา เรื่องนั้นที่ต้องการอย่าลืมนะครับ 하나님은 그들을 가나안 땅을 주시겠다고 약속하셨습니다. พระเจ้าจะสัญญาให้กับเขาว่าแผ่นดินคานาอันจะอยู่กับเจ้า 하나님의 약속을 믿고 가나안 땅을 소망하면서 그들이 감사하는 자가 되어야 할 것입니다. เขาจะควรจะขอบคุณพระเจ้าประทานให้แผ่นดินคานาอันและต่าง 그러나 그들은 하나님의 그 은혜와 또 약속된 말씀을 잊어버렸기 때문에 감사하지 않았습니다. ๆเขาลืมคำสัญญาของพระองค์ให้แก่เขาเลยเขาบนพระเจ้านะครับ 당장 눈앞에 있는 어려움에 그들이 하나님을 원망하는 자가 되었습니다. เขาเพื่อเขานั้นนะครับอยู่เรื่องความทุกข์ในปัจจุบันนี้และบนพระเจ้าด้วยนะครับ 그래서 우리가 하나님께 감사하는 것이 얼마나 우리에게 복된 것인가를 깨닫게 됩니다. เพราะฉะนั้นชีวิตของเราชีวิต 하나님께 감사하는 것을 깨닫게 될 때에 คือเมื่อเราเข้าใจพระคุณของพระองค์นะครับ 우리의 삶이 복된 삶이 될 것입니다. คือว่าชีวิตของเรานั้นเป็นมีอวยพรมากมายนะครับ 골로새서 3장 16절, 17절을 ให้ 보시겠습니다. เราเปิดดูโคโลสีบทที่3นะครับพระเจ้าสัญญาใหม่นะโคโลสีบทที่3นะครับ16กับ17นะครับโคโลสีนะครับโคโลสีบทที่3ข้อ จงให้พระ 16 วจนะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านอย่างบริบูรณ์และสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยปัญญาทั้งสิ้น จงร้องเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญด้วยใจโมทนาขอบคุณพระเจ้า และเมื่อท่านจะกระทำสิ่งใดด้วยวาจาหรือด้วยกายก็ตามจงกระทำสิ่งนั้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า และขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระบิดาเจ้าโดยพระองค์นั้น
에베소서 5장에서는 성령으로 충만함을 받으라고 했습니다. ในเอเฟซัสบทที่5ว่าในพระธรรมเอเฟซัสบทที่5ก็เล่าว่าจงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ 그런데 여기서는 그리스도의 말씀이 너희 속에 풍성히 가하여라고 했습니다. ที่นี่บอกว่านะครับจงให้พระวจนะของพระคริสต์ทำลงอยู่ในท่านทั้งหลายอย่างบริบูรณ์ 성령 충만함을 받는다는 것은 그리스도의 말씀이 우리 안에 풍성히 가할 때 이루어진다는 것을 보여줍니다. เราพูดถึงว่าการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แสดงให้เราเห็นว่าเกิดขึ้นเมื่อพระวจนะของพระคริสต์ทำลงอยู่ในเราอย่างบริบูรณ์นะครับ 말씀이 풍성히 가한다는 것은 การที่พระวจนะทำลงอยู่ในเราอย่างบริบูรณ์นั้นหมายความว่า 주의 말씀이 각인의 심령에 심어지고 또 말씀의 생활 속에서 구체적으로 적용해 나가는 것을 의미합니다. พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทุกปลูกพังไว้ในจิตใจของแต่ละคนและพระวจนะนั้นได้ทุกนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเป็นรูปธรรม 그리스도의 말씀이 우리의 심령에 풍성히 가하게 하여 지혜로 서로 가르치며 권면하며 시와 찬송과 신령한 노래를 부르라는 말씀입니다. ก็พูดถึงว่าจงให้พระวจนะของพระคริสต์ทำลงอยู่ในจิตใจของท่านอย่างบริบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายละสั่งสอนและตักเตือนกันด้วยสติปัญญาและร้องเพลงสดุดีเพลงสรรเสริญและเพลงพระวิญญาณ 또한 감사하는 마음으로 하나님을 찬양할 것을 말씀합니다. อย่างกล่าวอีกว่าให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยใจที่ขอบพระคุณ 데살로니가전서 5장 18절을 읽고 마치겠습니다. ก็ให้เราละสุดนะครับ1เธสาโลนิกานะครับบทที่5ข้อที่11นะครับ1เธสาโลนิกานะครับบทที่5ข้อที่11นะครับจะอ่านด้วยกันช้าๆนะครับนี่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ให้แก่เรานะครับ1 2 3จงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ 딱 이상 마치겠습니다. 감사합니다. ขอบคุณครับ